สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนิงจะพามาชมดอกลิลลี่ข้างบ้านนะคะดูสิสวยมากเลยลิลลี่ดอกใหญ่สีขาวนวลมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และมิตรภาพค่ะปลูกง่ายนะคะแค่แดดดีดินร่วนน้ำพอประมาณเขาก็จะออกดอกให้สวยๆแบบนี้มาให้ชมค่ะเขาจะบานช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาค่ะออกดอกมาให้ชมทุกปีสวยๆถ้าเพื่อนๆชอบดอกไม้เหมือนหนิงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาชมสวนดอกไม้น้อยๆของหนิงกันบ่อยๆได้นะคะจากไอเดโฮค่ะขอบคุณค่ะ